EP สุดท้ายของการเที่ยวโมร็อกโกเราจะไปเที่ยวกันอีกหลายเมืองเลยทั้งวอซาเซสไอเบนฮัดดูมาราเกสแอลชาชิดาและคาซาบลังกาแต่ละที่เนี่ยก็มีความน่าสนใจที่แตกต่างกันออกไปครับทริปนี้เป็นทริปที่เปิดโลกของผมมากๆเลยเราไปชมโมร็อกโก EP สุดท้ายกันกับผมเซมเที่ยวสุดตัวครับและลูกกระจอกของผมด้วยเราอยู่กันที่โรงแรม Berber Palace Hotel Wasatch นะครับอาหารเช้าเนี่ยคืออลังการเหมือนทุกโรงแรมที่ผ่านมานะอาหารนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยอร่อยมากแล้วเวลามาพักที่โรงแรมใหญ่ๆแบบนี้ก็จะมีเนื้อหมูให้กินด้วยนะครับโอ้โหส่วนผมนี่จองน้ำส้มโมร็อกโกก่อนเลยครับอร่อยมากๆอาหารเช้าที่นี่ก็ค่อนข้างหลากหลายอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างมินนี่ก็คือชอบมะม่วงหิมพานต์ใช่ไหมโอ้อร่อยมากมันเหมือนมันมีความแบบมันมากกว่าเมืองไทยนะว่าไงตอนที่ผมมาเนี่ยก็มีการรีโนเวทเล็กน้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มานะก็น่าจะแบบเจอสวยอลังการกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับเรามาเที่ยวกันที่ Atlas Studio ครับสตูดิโอถ่ายทำภาพยนตร์บนทะเลทรายที่ใหญ่สุดในโลกมีพื้นที่กว่า 30,000 ตารางเมตรครับมีหนังหลายเรื่องเลยนะที่มาถ่ายทำที่นี่ทั้ง The Mummy Star Wars Gladiator Babel หรือแม้แต่ Batman กับ Superman ก็มีครับเริ่มมาเนี่ยโอ้โหฉากถ่ายรูปเต็มไปหมดและไกด์ที่นี่ก็จะแนะนำข้อควรระวังนะครับก็คือเวลาไปเจอประตูนะก็อย่าไปเปิดเพราะว่ามันไม่ใช่ประตูจริงนะเป็นแค่พ็อปประกอบฉากเฉยๆหรือพวกบันไดต่างๆเนี่ยก็ทำเป็นแค่พ็อปนะฮะเดินขึ้นไปจริงๆไม่ได้และพี่โป้งก็มีแปลให้เราฟังว่าอย่างฉากนี้นะครับก็จะอยู่ในหนังเรื่องหนึ่งซึ่งลงทุนไปหลายล้านบาทนะครับแต่ไม่ได้ออกฉายเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของศาสนานะเงินหลายล้านนี่หายวับเลยไม่ได้ออกฉายนะอย่างฉากนี้ก็จะเป็นเรื่องของอาราดินนะครับเป็นตลาดกลางของเมืองประตูนี่เพียบเลยนะแต่ว่าเปิดไม่ได้นะครับแต่ละอันนี่อย่าไปเปิดโลกแห่งภาพยนตร์นี่ก็มีอะไรที่เซอร์ไพรส์เราหลายๆเรื่องเหมือนกันนะครับผมนี่ก็ชอบอยู่แล้วนะพวกวิดีโอภาพยนตร์ต่างๆและอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องมัมมี่ครับจุดนี้นี่โหคนลุกทำออกมาได้สวยอลังการมากดูแบบขลังจริงๆเลยเวลามาที่แบบนี้เนี่ยก็เหมือนเราหลุดเข้าไปในโลกภาพยนตร์แต่ละเรื่องเลยครับสวยงามสุดๆเลยฮะซีรีส์ Game of Thrones แล้วก็ที่เป็นภาพยนตร์ที่คนทั่วโลกรู้จักคือ Gladiator นะครับภาคหนึ่งแต่ที่เนี้ยตอนนี้กำลังถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Gladiator 2 โอ้โหตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังว่าแบบจะสวยขนาดนี้นะแต่พอมาที่นี่แบบโอ้โหอลังการมากนะครับก็คือเขาก็จะสร้างฉากต่างๆในภาพยนตร์ในหลายๆเรื่องนะครับแล้วก็จริงๆด้านหลังฉากเนี่ยก็เป็นไม้ธรรมดาแบบเตะก็หักแล้ว แต่ว่านะโลกมายาก็พยายามที่จะสร้างให้มันดูเหมือนจริงที่สุดนะครับโหสวยงามมากแล้วก็สำหรับสายถ่ายรูปก็คือชอบเลยเพราะว่าแต่ละจุดแต่ละฉากก็จะมีเนื้อเรื่องของแต่ละภาพยนตร์เนาะแล้วก็ถ่ายรูปแต่ละจุดได้แบบสะดวกสบายซะเหลือเกินแล้วก็ออกมาสวยด้วยครับอย่างในหนังของเรื่องเฮอร์คิวลิสนะที่แบบว่าต้องเป็นคนสูงใหญ่โตนะเขาก็จะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้ดูแบบเล็กลงแทนที่จะหาคนใหญ่ๆมาแทนนะไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างของใช้ต่างๆก็พยายามทำให้มันดูแบบเล็กลงเพื่อทำให้พระเอกดูแบบใหญ่โตขึ้นแล้วก็นักแสดงที่เป็นตัวประกอบก็จะเอาแบบคนแคะมานะคนตัวเล็กๆมาเพื่อทำให้เฮอร์คิวลิสดูแบบยิ่งใหญ่อลังการนะโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับโลกของภาพยนตร์นะครับจะหลอกลวงเราขนาดนี้และมาสตูดิโอถ่ายภาพยนตร์แบบนี้นะครับไกด์เขาก็เลยจะถ่ายหนังให้เราดูครับถ่ายด้วยมือถือนะฮะจะเป็นยังไงไปดูกันได้เลยครับ
มากนะเขาทำได้ดีนะโดยเฉพาะตอนสุดท้ายนะที่เขาถ่ายวิดีโอให้กลุ่มพวกเราทั้งหมดเลยนะโอ้โหทำแบบน่ารักมากแล้วก็โปรเฟชชั่นอลมากนะเป็นแบบลองช็อตเลยแล้วก็แค่วันเทคเท่านั้นนะครับโอ้โหแบบโปรเฟชชั่นอลมากน่าจะถ่ายแบบนี้มาหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะครับคือแบบไม่ใช่แค่ถ่ายวิดีโอแล้วเดินเฉยๆนะแต่เขาใช้กล้องใช้นิ้วอะซูมเข้าไปตอนจับมืออย่างเงี้ยก็ซูมเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนเดินออกมาก็ซูมออกอะไรเงี้ยซูมเข้าซูมออกซูมเข้าซูมออกคือมือนึงก็ต้องจับกล้องนะมือนึงก็ต้องซูมเข้าซูมออกโอ้โหแบบถ่ายเก่งมากนะครับแล้วก็ทำให้ได้คลิปแห่งความประทับใจของพวกเราเลยนะครับ เรามาต่อกันที่เมืองไอเบนฮาดูนะครับเป็นหมู่บ้านดินนะบ้านเรือนนี่ทำด้วยดินโปะกันแบบนี้เลยแล้วแผ่นดินไหวล่าสุดเนี่ยก็ทำให้ที่นี่โดนผลกระทบหนักเหมือนกันครับบ้านดินเนี่ยมันไม่ค่อยแข็งแรงถล่มจนปัจจุบันเหลือแค่ด้านริมฝั่งขวาเองครับแต่ถึงแบบนั้นก็ยังมีผู้คนยังมีร้านค้าวิวสวยๆให้เราได้เที่ยวครับลองไปข้างบนสุดกันเลยดีกว่าครับ สุภาษิตไงน้ำลดทำไม ต่อผุด น้ำลดมดกินปลา เยอะเราอ่ะยังไม่เจอมดสักตัวร้อนตาย ไม่มีปลาให้กิน เมืองนี้มีชื่อเสียงในเรื่องของการหารายได้จากกองถ่ายทำภาพยนตร์กว่า 20 เรื่องเลยนะครับเพราะว่าจะมีป้อมดินเล็กใหญ่เพียบไปหมดดูสวยงามมากๆปัจจุบันเนี่ยอยู่ในความดูแลขององค์การยูเนสโกและก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกปี 1987 ด้วยครับ ก็คลิปนี้ก็คงต้องจบเท่านี้นะครับ เพราะว่าลาไปก่อน อันเนี้ยต้องได้ยิ้มบ้างอ่ะอันเนี้ยต้องได้ยิ้มบ้าง คืออากาศที่เนี่ยไม่ได้ร้อนนะครับประมาณ 20 องศาได้แต่ว่าแดดแรงคนที่เนี่ยหรือนักท่องเที่ยวก็จะมานิยมเสพงานศิลป์กันนะครับมาวาดรูปตามจุดต่างๆแต่ที่ผมตกใจมากคือภาพเหล่านี้ครับที่เขาใช้แว่นขยายในการวาดรูปครับ โอ้ you use this like a pen โอ้ ขายพรม พรมทอลายต่างๆ พวกเหมือนกระเป๋าแบบสไตล์โบฮีเมียนเสื้อผ้าสไตล์อินเดียสไตล์อาหรับขายผ้าโพกหัวเครื่องประดับเต็มไปหมดเลย แต่สิ่งเดียวที่เราต้องการตอนนี้ น้ำ ทำไมไม่ขายน้ำกันบ้างโอ้ยเหนื่อยจัง มาโมร็อกโกเนี่ยเอาโดรนมาไม่ได้นะเราก็เลยต้องขึ้นไปข้างบนสุดนะครับลองไปเก็บภาพมุมสูงมาฝากเพื่อนๆกันสักหน่อยครับขนาดแบบยังไม่ถึงนะก็มองลงมานี่คือสวยมากๆแล้วนะมิ้นท์นางนี่ก็สู้ไม่ถอยเหมือนกันนะครับเดินกันแบบโหทรหดจริงๆข้างบนนี่พังเละไปแล้วนะแต่ว่าวิวข้างล่างเนี่ยคือสวยสุดๆไปเลยครับ เดินกันมาเหนื่อยๆนะฮะก็ต้องมาแวะพักกินข้าวสบายๆกันหน่อยที่คาซาชิงดาเรสทอรองนะครับอ่านไม่ถูกนะเนี่ยที่นี่เหมือนเป็นโรงแรมด้วยนะบรรยากาศคือดีมากๆสตาร์เตอร์เป็นสลัดเมนคอร์สเป็นข้าวกับปลาแล้วก็ตบท้ายด้วยไอศครีมกันไปครับจะบอกว่าจุดนี้คือลมเย็นสบายนะนั่งนี่คือจะหลับเลยนะโหมองวิวเพลินๆแดดไม่ร้อนโหจุดนี้มีความสุขจริงๆครับตอนนี้ระหว่างทางที่จะไปมาราเคสก็มีพักรถตามจุดต่างๆอยู่เรื่อยๆนะครับภูมิประเทศข้างๆนะครับเราจะเห็นเลยว่าเริ่มมีต้นไม้เขียวๆเริ่มมีความเขียวขจีขึ้นเยอะเลยนะครับจากที่ตอนแรกจะมีความแห้งแล้งนะเพราะว่าภูมิประเทศของโมร็อกโกนะครับด้านซ้ายก็จะติดกับทางมหาสมุทรนะมันก็จะมีลมมีทะเลมีไอของพวกทะเลก็จะทำให้มีความเขียวชอุ่มอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าหลังเขาไปแล้วเนี่ยก็จะเจอแต่พวกทะเลทรายจะเป็นพวกโซนแบบซาฮาราอันนั้นก็จะเริ่มมีความแบบแห้งแล้งนะก็เป็นประเทศที่แบบมีภูมิประเทศที่หลากหลายดีเหมือนกันครับที่นี่เขาก็มีโชว์การผลิตอาร์เกนออยล์ด้วยนะครับน้ำมันนะซึ่งก็จะเป็นเหมือนเป็นเมล็ดถั่วเมล็ดพืชเล็กๆเอามาตีออกมาเสร็จแล้วก็เอามาเคี่ยวอะไรเงี้ยผลิตออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ของเขาซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงนะครับคนไทยก็นิยมซื้อไปฝากแล้วก็ซื้อไปใช้กันเหมือนกันครับ อายุน่ารักมากเลย ให้ด้วยเหรอต้องเอ็นเราไม่ซื้อเขาให้ โถขอบคุณครับ ทริปโมร็อกโกเนี่ยเราเที่ยวกัน 11 วันเลยนะครับแต่ว่าตัดคลิปออกมาให้คนดูรวมๆ3 EP นี่แค่ประมาณ2ชั่วโมงเองนะในบางจุดระหว่างทางเนี่ยก็มีความน่าสนใจเยอะเลยที่บางทีถ่ายไม่ทันมัวแต่ว่าหลับอยู่
ถ้าได้ไปดูด้วยตาเนี่ยคือสวยกว่าในคลิปแน่นอนครับและเราก็มาถึงแล้วนะครับเมืองมาราเคชโรงแรมที่เราจะพักกันในวันนี้คือ2คืนเลยก็คือ Movenpick ครับโรงแรมหรูระดับ5ดาวเลยมีคนคอยยกกระเป๋าให้ที่ห้องเรียบร้อยฮะโรงแรมคือสวยงามแล้วก็อลังการมากจุดต่างๆเนี่ยตกแต่งในสไตล์โมร็อกโกโมเดิร์นด้วยนะครับโหแล้วก็มีสระว่ายน้ำตอนกลางคืนเนี่ยสีน้ำเงินออกมาเนี่ยคือสวยมากเลยเรามากินข้าวเย็นกันที่นี่ครับแล้วก็รายอาหารที่นี่คือหลากหลายมากชิมอย่างละนิดนี่คือโอ้โหอิ่มพอดีเรื่องอาหารนี่การันตีเลยครับว่าทางเรนนี่เขาก็เซอร์เวย์มาอย่างดีครับว่าร้านไหนอร่อยนะฮะอาหารดีนี่ก็ทำให้ทริปของเราเนี่ยสนุกขึ้น 50% เลยครับห้องของโรงแรม Movenpick นี่ก็คือสวยงามเลยนะครับกว้างขวางดีแล้วก็มีระเบียงเล็กๆมองไปข้างนอกได้ด้วยไม่อึดอัดนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกก็ระดับโรงแรม5ดาวอยู่แล้วมียันเตารีดให้รีดชุดสวยๆได้เลยและห้องน้ำโทนสีดำกับชุดมัมมี่ของเราโอ้โหไม่น่าเชื่อว่ามีบันไดเลื่อนลงไปห้องใต้ดินด้วยนะครับโอ้โหเลื่อนถ้าปวดเข่าโอเคครับอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับเตรียมจะนอนกันเรียบร้อยนะครับก็วันนี้ก็มาสรุปภาพรวมไปนิดนึงนะก็เที่ยวกันสนุกดีนะครับวันนี้ไปสถานที่ที่แบบแปลกตานะโดยเฉพาะสตูดิโอที่ทำภาพยนตร์นะครับประทับใจมากนะครับแล้วก็ระหว่างทางที่มาจากสตูดิโอมาถึงที่มาราเคชแห่งนี้นะเขาก็จะแวะตามจุดต่างๆนะซึ่งก็เป็นวิวที่แบบสวยงามนะครับแล้วก็บางทีมันเป็นตอนกลางวันนะผมก็เลยใช้เจ้าตัวนี้นะครับคือเวลาที่เราจะถ่ายที่แสงแดดแบบจ้าๆจัดแบบแดดโมร็อกโกเนี่ยโหแรงมากแล้วเราก็ใช้เลนส์ที่แบบละลายหลังสุดๆเลยแบบ f1.4 1.2 นี่เลยเวลาถ่ายไปบางทีมันไม่ไหวมันโอเวอร์เกินไปเพราะว่าแดดมันมาแรงมากนะครับเราก็ต้องมีแว่นกันแดดนะครับเข้ามาช่วยเพื่อทำให้ภาพมันมืดลงนะครับเราก็จะต้องใช้ตัวนี้นะ H&Y มันก็จะสามารถปรับให้มันมืดลงแบบนี้ได้นะครับโอ้โหคือแบบสะดวกมากนี่ครอบเลนแบบนี้แล้วก็ปรับมันก็จะมืดลงนี่มืดลงแล้วสะดวกมากแล้วเวลาใช้งานมันไม่ต้องยุ่งยากเหมือนสมัยก่อนแล้วนี่ก็เอามาจากซูมคาเมล่านะครับผมรู้เลยว่ามาโมร็อกโกเนี่ยแดดต้องแรงมากแน่นอนผมก็เลยพกมาด้วยนะครับจัดได้ที่ซูมคาเมล่านะครับมี8สาขาทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีเว็บไซต์ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อออนไลน์ก็สามารถไปซื้อได้นะครับมีโค้ดส่วนลดนะเหมือนเป็นคูปองด้วยนะครับใครก่อนจะไปกดซื้อนะก็ไปกดคูปองแล้วก็ใส่คูปองให้ได้ส่วนลดที่เยอะที่สุดนะครับแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากเที่ยวสุดตัวนะครับก็อาจจะได้ของแถมอีกเล็กๆน้อยๆครับโอเคเดี๋ยวคืนนี้นอนกันก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนฝากติดตามมาด้วยนะครับไปเดี๋ยวทรานซิชั่นกันนิดนึงนะครับพระอาทิตย์ที่เนี่ยคือขึ้นช้านะประมาณ7:30 8 โมงนะกว่าจะเริ่มขึ้นนะแต่ตกนี่ก็พอๆกับบ้านเรามากินข้าวเช้ากันที่อาหารเดิมนะครับรายอาหารเยอะแยะเหมือนเดิมเลยชอบที่นี่เพราะว่าพ่อครัวพนักงานต่างๆนี่คือเฟรนลี่มากๆนะครับพูดคุยทักทายเป็นกันเองมากครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมาโมร็อกโกทั้งทีนี่ก็ต้องกินน้ำส้มโมร็อกโกนะครับโอ้โหอร่อยมากมาดูนั่นคุณเซมเที่ยวสุดตัวนี่ว่าเขาทำช่องมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ถึง100,000 ซับสักทีนึงก็ใครที่กำลังดูอยู่นี่ก็ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับอยากจะถึง100,000 ซับเหมือนช่องใหญ่ๆเขาบ้างเมืองมาราเคชเนี่ยก็เป็นเมืองสีชมพูนะเป็นเมืองที่มีเสน่ห์ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกมีฉายาว่า A City of Drama นะครับก็คือสวยงามดั่งเมืองในละครเลยมีห้ามขายของบนถนนนะพี่แกก็ขายบนต้นไม้ซะเลยนะโหได้ละโอเคพร้อมแล้ว1 2เดี๋ยวนะฮะ1 2อีกรูปครับคือดีมากขั้นสดแล้วอันนี้มันจะเป็นมิกซ์ระหว่างทับทิมกับส้มกินแล้วโคตรสดชื่นเลยอ่ะใช่นี่ขนาดไม่ใส่น้ำแข็งนะคืออร่อยจนแบบว่าถ้าเรากลับไปเมืองไทยแล้วเราจะกินแบบนี้ได้ที่ไหนเนี่ยแบบมันอร่อยมากเลยต้องไปร้านผลไม้สกัดเย็นแต่ส้มเขาไม่เหมือนบ้านเราเลยแล้วก็ราคาไม่แรงแก้วนึงเนี่ยประมาณ40ดีแลมก็คือประมาณบาทไทย40 บาทไทยอ่ะหลังจากชมมัสยิดคูตูเบียเราก็มากันที่จัตุรัสกลางเมืองมีร้านค้าตลาดทั้ง4ด้านเดินชมตลาดโมร็อกโกแบบดั้งเดิมได้เลยครับที่ตลาดตรงนี้ก็ของเยอะมากเลยครับเหมาะสำหรับใครที่อยากจะซื้อของฝากหรือว่าของใช้ต่างๆนะสไตล์แบบโมร็อกโกนะครับสวยมากเลยนะครับราคาไม่ค่อยแพงด้วยนะเพราะว่าเป็นแบบเหมือนของพื้นบ้านนะครับนักท่องเที่ยวก็คือว่าเยอะมากนะแล้วก็พวกของกินต่างๆก็มีด้วยนะนี่เราก็มีแวะพักประมาณสัก15 นาที 20 นาทีมีเวลาอยู่ก็
มาเดินเล่นได้ครับจะมีแปลกตาก็ตรงที่ว่ามีแบบเป่าปี่เรียกงูด้วยนะโอ้โหอันนี้เคยเห็นแต่ในการ์ตูนหนังสือขายหัวเราะตอนเด็ก เขาขายอยู่ 250 ดีแลมแต่ต่อเขา100 ดีแลมเขาก็ขายเปิดได้ด้วย จุดเที่ยวต่อไปคือพระราชวังดาเอลบาชาคนที่นี่โอ้โหเป็นแสนนะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองมาราเคสเป็นที่พักของทามีเอลกลาอุยมหาอมาตย์แห่งมาราเคสด้วยที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ตัวอย่างสำคัญของสถาปัตยกรรมโมร็อกโกแบบโบราณด้วยนะครับแบบดั้งเดิมเลยการถ่ายรูปเนี่ยก็ต้องบอกว่าหามุมยากเหมือนกันนะเพราะคนเยอะนิดนึงแต่ก็ต้องขอบคุณเทคโนโลยีสมัยนี้นะครับที่ลบคนให้หายได้นะครับไปดูตัวอย่างภาพกันได้เลยจากผมนะฮะพระราชวังแห่งนี้นะครับโอ้สวยมากเลยแต่ว่าคือคนเยอะมากเลยนะครับพี่โป๊บอกว่าทำทัวร์ยากเหลือเกินเขาก็จะปล่อยเวลาให้เราฟรีไทม์เพื่อที่จะถ่ายรูปตามจุดต่างๆนะอันนี้ก็คือว่าขึ้นอยู่กับการมองแล้วแหละว่าเราจะไปถ่ายจุดไหนคนหลบคนแล้วก็ถ่ายให้ได้อะไรเงี้ยก็ได้มุมสวยๆพอสมควรเหมือนกันแต่ว่ามันก็จะต้องแลกกับการที่แบบติดคนนั้นคนนี้นิดนึงอ่ะเราต้องแบบหามุมดีๆหาจังหวะดีๆเพื่อที่จะถ่ายรูปสวยๆนะครับทำไมต้องโป่งขนาดนี้ด้วยครับเรานี่แมวหรือสะพานเนี่ยโกงจังเลย เรากินข้าวกลางวันกันที่ร้านโพค่านะครับก่อนที่จะออกไปเที่ยวกันต่อมื้อนี้ก็จะทานแบบแชร์กันนะซึ่งจะทำเมนูอาหารคล้ายๆไทยครับมีความคล้ายคลึงอยู่เบาๆนะพวกผัดพวกแกงต่างๆข้าวของเขาเนี่ยก็จะออกเม็ดแบบดีๆแล้วก็ล้วนๆสไตล์อาหรับนะและพี่โป้งไกด์ของเลนนะครับเข้าครัวไปจัดไข่เจียวกับยำปลากระป๋องมาให้โอ้โหเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วคอยหารสชาติอย่างนี้มาหลายวันแล้วสุดท้ายตบท้ายด้วยกล้วยบวชชีสไตล์โมร็อกโกนะครับรสชาติถือว่าอร่อยใช้ได้นะครับอาจจะไม่ได้เหมือนไทยแบบ 100% แต่ก็คือว่าพอกล้อมแกล้มได้นะครับทำให้หายคิดถึงอาหารไทยไปเหมือนกันพี่โป้บอกว่าที่นี่ก็มีร้านอาหารไทยอยู่ร้านหนึ่งเหมือนกันนะแต่ว่าเหมือนแบบเจ๊งไปตอนที่อยู่ช่วงโควิดลูกค้าน้อยมากอีกจุดหนึ่งที่เราไปเที่ยวกันก็คือสวนจาดินมาจาเรลหรือสวนยิปแซงลอเรนต์แบรนด์แฟชั่นสุดหรูโดยนักออกแบบชาวฝรั่งเศสซึ่งออกแบบสวนแห่งนี้ด้วยเหมือนกันนะครับคือยิปแซงลอเรนต์เข้ามาพักผ่อนที่โมร็อกโกแล้วก็ชอบเมืองนี้ครับเลยซื้อที่นี่เลยแล้วก็ออกแบบสวนให้สวยงามเพราะฉะนั้นเรื่องดีไซน์การออกแบบต่างๆนี่คือสวยงามวิจิตรแน่นอนครับเฟรมรู้จักเปล่ายิปแซงอะรู้จักยิปมันนี่เลยเนี่ยยิปแซงนี่ทำแบรนด์อะไรมิ้นเกี่ยวกับอะไรกระเป๋าเครื่องสำอางทุกอย่างรองเท้าเหมือนชาแนลอะที่ทำไพ่ดูดวงนะอะไรวะนั่นมัน24โอ้ยทำไมแกช้าจังเลยอ่ะโอ้เพราะตอนแรกยังนึกไม่ออกไงไม่ใช่แค่มาออกแบบเฉยๆนะครับแต่เขาว่ากันว่าในชีวิตช่วงบั้นปลายของเขาก็จะมาอยู่ที่นี่ด้วยเลยโอ้โหลองคิดดูสิครับว่าความสวยงามของเมืองแห่งนี้ขนาดที่ว่านักออกแบบระดับโลกเนี่ยอยากมาอยู่ในบั้นปลายชีวิตนะฮะจากนั้นเราก็มีแวะกลับไปพักผ่อนที่โรงแรมกันเล็กน้อยนะครับโอ้โหนี่แหละการพักผ่อนของจริงแล้วพอตกเย็นนะก็ออกมากินข้าวเย็นกันซึ่งระหว่างทางเนี่ยก็ไปเจอรถเศรษฐีโมร็อกโกเข้าให้ครับรถหรือแมงสาบโอ้โหรถเท่มากเลยอ่ะข้างหลังล้อเดียวด้วยเหรอใช่ข้างหน้า2รถ3ล้อนี่มาโอ้ตุกบ้านเขาอ่ะโอ้โหโคตรเท่เลยเหมือนรถแบทแมนเลยและสำหรับใครที่กินน้อยๆนะบอกเลยว่าต้องหนีไปนะเพราะที่ร้านอาหารแห่งนี้คือให้โคตรเยอะนะครับเป็นอาหารสไตล์จีนนะโต๊ะนี่คือไม่พอวางนะพี่แกก็มาเสิร์ฟอย่างกับเล่นวิ่งเปรี้ยวนะโอ้โหเยอะจริงไม่รู้เยอะไปไหนโหอาหารก็อร่อยมากนะครับมื้อนี้เป็นอาหารจีนก็มีความแบบใกล้เคียงอาหารไทยนิดนึงโดยเฉพาะปอเปี๊ยะกับพวกอาหารหวานนะแล้วก็เนี่ยเสียงผมมีเริ่มเปลี่ยนไปบ้างไม่ได้พี่โป้งนะที่เป็นหัวหน้าไกด์ของเรนนะครับเขาก็จัดมาให้ยาฟ้าทลายโจรเพราะเหมือนแบบเริ่มเหมือนกับเสียงขึ้นจมูกนิดนึงครับตอนนี้แต่คนอื่นในทัวร์ไม่มีใครเป็นอะไรเลยมีเราเนี่ยเป็นคนเดียวดีมากๆเลยที่เวลาที่มาทัวร์แบบนี้แล้วก็เหมือนมีหัวหน้าไกด์ทัวร์ที่คอยป้องกันคอยระวังอะไรบางอย่างให้เราอ่ะคอยเตือนเราตรงนี้ห้ามทำอย่างนี้ตรงนี้ควรจะต้องระวังเรื่องนี้นะครับอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นการป้องกันอีกชั้นหนึ่งเพราะว่าถ้าเรามาคนเดียวเราแบกเป้มาคนเดียวอ่ะโอ้โหผมคิดสภาพไม่ออกเลยน่าจะต้องเจอคนเข้ามาแบบ ลุมการมาเที่ยวโมร็อกโกเองก็คงยากเหมือนกันนะ
แล้วก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยลองใช้บริการของ Rent ดูดีกว่าเรื่องของซิมการ์ดที่นี่นะครับก็ผมมีทั้งหมด3เครื่องนะทาง Rent เนี่ยเขาก็จะแจก2ซิมนะครับก็เลยอันนึงเนี่ยผมก็จะใช้ของ eSIM นะจะเป็นซิมที่ไม่ได้เปลี่ยนซิมอ่ะคือเราสามารถกด activate ในมือถือเราได้เลยนะไม่ว่า Android หรือว่า iPhone นะของ WAK นะครับที่นี่ผมชอบที่ว่าเราไม่ต้องไปให้ใครเปลี่ยนซิมให้เราไม่ต้อง activate อะไรมากมายเราก็สามารถกดแบบ eSIM การ์ดได้เลยเป็นการสแกน QR code นะและพอไปที่ประเทศปลายทางเราก็สามารถกดแบบใช้งานได้ eSIM ที่ผมเปิดมานี่ก็คือใช้งานได้ ดีกว่า local อีกนะโอเคสำหรับคืนนี้นะครับเดี๋ยวเรานอนกันก่อนนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปลุยกันต่ออีกที่เที่ยวอีกหลายที่เลยครับที่โมร็อกโกเนี่ยวันไหนฝนตกนะไกด์เขาจะดีใจมากๆครับมันเหมือนเป็นแบบน้ำมนต์จากพระเจ้าอะไรแบบนั้นเลยครับส่วนของผมเนี่ยไปไหนก็เหมือนมีพระเจ้ารดน้ำมนต์ให้ทุกทีเช้านี้นะก็วางกระเป๋าไว้หน้าห้องนะครับเบลบอยจะมายกไปที่รถทัวร์ให้เองเลยสะดวกดีมากๆมาเติมพลังกินข้าวเช้าก่อนไปลุยเที่ยวกันต่อในวันนี้ครับอาหารเช้าก็ยังคงอลังการเหมือนเดิมครับและแนะนำสำหรับใครที่ติดหนี้คนอื่นนะครับให้ทานอันนี้นะครับเบานี่อันนี้ได้ไหมกี่คะแนนไปเรื่อยหรอรู้สึกว่าวันนี้น้ำมนต์นี่จะเยอะไปหน่อยนะครับโอ้โหยังไม่หยุดตกสักทีเลยนะครับออกจากเมืองมาราเกสกันแล้วเรามุ่งหน้าไปยังเมืองแอลชาชิดานะครับเมืองโบราณที่ตั้งอยู่บนอ่าวชายฝั่งทะเลแอตแลนติกเลยเป็นเมืองท่าสำคัญของโมร็อกโกครับเรามาแวะกินข้าวกลางวันกันที่เลอรีควินบรูเรสโตรองนะครับเมืองใกล้ทะเลแบบนี้นี่ lobster คือหาได้ง่ายๆตัวใหญ่ๆนะแล้วก็มาทานซีฟู้ดแพลตเตอร์กันนะครับรวมมิตรอาหารทะเลเลยยกทะเลมาไว้บนโต๊ะเลยนะครับโอ้โหตบท้ายกันด้วยคัสตาร์ดครับเพอร์เฟกต์มากครับมื้อนี้ที่เมืองแห่งนี้นะครับก็ติดกับทะเลเลยนะครับแต่ว่าพี่โปบอกว่าไม่สามารถที่จะเล่นน้ำทะเลได้เพราะว่าคลื่นแรงมากนะครับแค่เรามองจากตรงนี้ก็เห็นเลยว่าคลื่นแบบโหดมากม้วนตีแล้วก็ค่อนข้างสูงเลยชายหาดก็จะมีหินหน่อยนะเขาก็เลยไม่ค่อยได้มาเล่นน้ำทะเลตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับด้านหลังของผมนะครับตรงนี้นะครับเมื่อก่อนเป็นบ้านของชาวจีนคนหนึ่งนะครับลูกชายก็ถามว่าอาม่าครับบ้านหลังนี้จะให้อ้วหรือจะให้น้องอ้วอาม่าคิดอยู่สักพักหนึ่งบอกว่าอ้วให้ลือเท่านั้นแหละครับบ้านหลังนี้ก็เลยถูกลื้อนะครับก็เลยกลายเป็นซากปรักหักพังแบบที่เราเห็นทุกวันนี้นี่เองนะครับคิดนานแล้วยังก็เล่านานด้วยมุกนี้ เรามากันที่ป้อมปราการของเมืองแอลชาติดานะครับเวลาเราเห็นเมืองนี้เนี่ยก็จะมีความเป็นวัฒนธรรมยุโรปเหมือนกันเพราะเคยปกครองโดยชาวสเปนที่นี่ก็ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกปีคศ 2004 ด้วยป้อมปราการนะตอนแรกในแผนตอนแรกสุดนะครับก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำใต้ดินนะครับแต่ว่าดันซวยจนมันปิดนะครับแล้วก็เมื่อกี้นะฝนตกลงมาแต่แป๊บเดียวนะโอ้โหแดดออกแบบแรงมากแบบจ้ามากตาจะบอดนะครับเราก็เลยไปเยี่ยมชมเหมือนเป็นป้อมปราการนะที่สมัยก่อนเขาจะสร้างขึ้นไว้เป็นแบบสูงๆเลยเพื่อที่จะปกป้องเมืองแห่งนี้นะครับจากข้าศึกนะจะอยู่ริมน้ำเลยเราก็เลยได้ภาพสวยๆจากป้อมปราการนะแล้วก็ในเมืองแห่งนี้ก็มีแสงสีที่สวยงามนะกับกำแพงที่แบบสูงมากๆก็ได้มุมแปลกตาสวยดีเหมือนกันครับแล้วต่อไปนะครับเราก็จะไปเมืองคาซาบลังกานะครับเป็นเมืองหลวงของโมร็อกโกเลยเราจะกลับไปที่คาซาบลังกาแล้วก็ขึ้นเครื่องกลับในวันพรุ่งนี้นะครับกินฟรีอีกแล้วคนนี้กินฟรีอีกแล้วCycles repeating. You get mad, I get sad, and then you leave, and I'm grieving. What I wish we had, what I really need. I know deep down you're good. You're just so misunderstood. It's deceiving. Round and round we go. Cycles repeating. คาซานี่แปลว่าอะไรคาซาบังกะคาซาแปลว่าอะไรขาวแปลว่าเมืองบังกาแปลว่าอะไรแปลว่าขาววะไม่ใช่บังกาที่มันปล่อยไฟฟ้าไงอะไรวะสตรีทไฟเตอร์เหรอ โอ้โหเฮ้ยเก่งว่ะรู้เนี่ยที่มันใช้ตัวนั้นบ่อยมากที่มันช็อตไฟฟ้าคาซาบังกาเนี่ยเป็นเมืองที่ดังมากนะเผลอๆนี่ดังกว่าเมืองหลวงราบัตอีกนะครับเพราะเป็นเมืองท่าสำคัญเรามาพักกันที่โรงแรมโซฟิเทลครับโรงแรมระดับ5ดาวกินหรูอยู่ดีตลอดทุกวันจริงๆแจกจ่ายกุญแจแล้วก็แยกย้ายกันเข้าห้องกันไปครับห้องของโรงแรมแบบเชนแบบนี้นะก็ได้มาตรฐานอยู่แล้วพวกเตียงนี่คือใหญ่กว้างวิวเนี่ยคือสวยอลังการเลยนะครับห้องน้ำกับห้องนอนนี่คือมีรูไว้ทักทายกันด้วยนะฮะกลัวจะเหงาความสะดวกสบายครบครันครับน้ำชากาแฟห้องน้ำนี่ก็มีชุดมัมมี่ให้เราอีกแล้วโอ้โหค่อนข้างกว้างเลยนะครับโดยเฉพาะเตียงนอนของเขานี่คือนุ่มแน่นแล้วก็นอนสบายครับหมอนก็ดีด้วยชอบมากๆและคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายครับเราจะไปกินอาหารมื้อสุดท้ายกันที่ร้านอาหารจีน Golden China Restaurant นะครับ
หลังๆเนี่ยเรนเขาดูว่าเราอยากอาหารไทยกันนะก็จะจัดเมนูที่คล้ายๆไทยมาให้อร่อยมากครับและหลากหลายดีด้วยกินกันนี่คือเกลี้ยงทุกจานครับผลไม้นี่คือไม่เหลือสักกระชิ้นเดียวนะฮะแล้วก็วันนี้ไปเที่ยวหลายที่นะก็ได้รูปหลายจุดอยู่เหมือนกันชอบที่ว่าแสงโมร็อกโกจะแบบเฉียงๆนะแล้วพอมันไปตกกระทบกับพวกกำแพงหรือสถาปัตยกรรมต่างๆก็ทำให้ได้มุมภาพที่แบบแปลกตาดีครับแล้วก็บอกทางซูมเขาไม่ได้นะบอกว่าแบงค์มีทำกล้อง360เป็นรอยแล้วตรงนี้เป็นรอยไปหมดเลยนะทั้ง2ฝั่งเลยแบงค์บอกไม่เป็นไรพี่เซมแค่ว่ามันไม่เจ๊งก็พอแล้วโอ้โหกราบขอบคุณนะฮะซูมคาเมล่านะครับและพวกนี้ก็จะเป็นสุเหร่าที่สวยมากๆนะครับของคาซาบังกานะครับเขาบอกว่ามีงบในการสร้างกว่า1,000 ล้านบาทเนี่ยโอ้โหยอดอลังการมากเดี๋ยวเราจะไปดูความสวยงามในวันพรุ่งนี้นะไม่รู้ว่าคนจะเยอะขนาดไหนนะโอเคเดี๋ยวคืนนี้นอนก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปลุยกันที่เที่ยวที่สุดท้ายของโมร็อกโกครับวันนี้มิ้นมาในชุดเต็มสีดำเลยนะครับกรุยกลายมากๆกะว่าจะไปสะบัดพิ้วๆกันที่ซูเหล่าสักหน่อยห้องอาหารเช้านี่คือโทนสีดำสวยงามเข้ากับชุดนะฮะอาหารให้เลือกเยอะมีหลายสไตล์โซนอเมริกันเบรคฟาสต์โซนขนมหวานต่างๆและมินนี่ก็ชอบโซนนี้ฮะโซนโรตีวัฟเฟิลนี่เลยมีหลายอย่างให้เลือกครับพนักงานแต่ละคนนี่ก็น่ารักยิ้มแย้มสวัสดีครับผมคือคนรินชาผมคือผู้เชี่ยวชาญทางด้านการรินไม่มองแก้วแต่มองกล้องคิดดูผมเชี่ยวชาญขนาดไหนหน้าที่รินคือหน้าที่ของผมส่วนหน้าที่เช็ดเป็นหน้าที่ของกูเดินตามมึงทั้งวันเลยเนี่ยเนยถั่วดีมันไม่ข้นอ่ะมันไม่ข้นเกินไปอ่ะเลยกินข้นแล้วมันหนืดอ่ะแต่มันไม่อร่อยสวยเลยนะขยายเปล่าไม่พอชุดมิ้นวันนี้ก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนๆในทัวร์นะครับเดี๋ยวเราจะไปโชว์ความพลิ้วกันแล้วเราก็มาถ่ายรูปกันหน้าซูเหล่าแห่งกษัตริย์ฮัสซันที่2คือโอ้โหดูยิ่งใหญ่อลังการมากครับไกลๆก็ว่าสวยแล้วนะไปใกล้ๆนี่ก็จะเห็นความประณีตด้วยสถาปัตยกรรมโมร็อกโกทุกตารางนิ้วเลยคือซูเหล่าเนี่ยบางทีจะไม่ให้คนศาสนาอื่นเข้านะครับแต่ว่าที่นี่เข้าได้หมดทุกศาสนาเลยพี่โป้งเองก็นับถือศาสนาอิสลามนะพี่แกก็จะมีความรู้เรื่องนี้เป็นพิเศษด้วยครับจุดนี้คือได้ความรู้ดีมากๆเลยครับ1 คนสั่ง1 ล้านคนทำตามในทุกๆการเปลี่ยนอริยบทในเวลาละหมาดเราจะใช้คำว่าอัลลอฮฺอักบัรนะฮะก็คือการประกาศว่าอัลลอฮ์คือผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วเราถึงจะเปลี่ยนอริยบทIf I will wish something important for you, I will wish it only one time. It means I wish for your long life. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. I'm usually happy, to meet nice people from Thailand as you are. Thank you very much. อยากจะให้ทุกท่านได้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างทีมงานทั้งหมดนะครับเราตั้งใจทำอย่างเต็มที่เพื่อที่จะให้การเดินทางของทุกท่านในครั้งนี้นะครับได้รับความสะดวกสบายได้รับความสนุกสนานแล้วก็มีความสุขมากที่สุดสำหรับการเดินทางแน่นอนครับที่นี่มันยากกว่าหลายที่แต่ทุกคนตั้งใจทำงานจริงๆที่จะให้งานครั้งนี้ออกมาได้ดีนะครับทริปนี้นะคะมาเที่ยวโมร็อกโกอากาศค่อนข้างจะสวิงมากเลยช่วงเช้ากับเย็นเนี่ยคืออากาศจะเย็นเลยแต่โชคดีที่นี่เรามากับกูดดี้วินเทอร์นะคะทั้งเสื้อหมวกกางเกงเป็นของกูดดี้วินเทอร์ทั้งหมดชุดเดียวกันเลยใช่เวลาเราออกไปถ่ายรูปที่จุดที่ลมแรงๆแล้วมันอากาศมันเย็นอยู่แล้วเนาะเราก็จะหยิบเสื้อออกมาใส่กันลมกันหนาวได้ดีเลยค่ะแล้วนี่กางเกงตัวนี้ขอนำเสนอเลยของเขามีไซส์ทั้ง S M L X L เลยนะคะเอวเป็นสมอลมีเชือกผูกแล้วก็ด้านในบุขนคือใส่สบายมากเวลานั่งบนเครื่องอย่างเงี้ยค่ะแนะนำเลยค่ะควรมีติดตู้ไว้เลยมีตั้งหลายสีนะคะพวกเนี้ยคนจะคิดใส่เสื้อลักษณะอย่างนี้กันข้างในก็มีใยสังเคราะห์มันอินเทรนด์ตามแฟชั่นค่ะอย่างเสื้อตัวเนี้ยเขาก็ต้องมีตั้งหลายสีใส่ออกมาแล้วดูแบบไม่ตกเทรนด์ใครมีทริปไปต่างประเทศต้องจัดค่ะหมวกปอมๆต้องมีค่ะของเขามีทั้งหมด3สีนะคะลองไปเลือกช็อปตามลิงก์ด้านล่างได้นะคะเดี๋ยวเซมจะขึ้นลิงก์ให้ด้านล่างค่ะแล้วถ้าเราไม่ขึ้นอ่ะ
โอเคก็จบทริปเรียบร้อยนะครับสำหรับทริปนี้นี่มีแบบว่าเพื่อนๆในทัวร์ให้ เอา น้ น้ำให้ขนม ำเพื่อนๆในทริปนี้ก็คือแบบน่ารักมากเลยนะแต่ละคน พี่ๆ แต่ละคน พี่ๆแต่ละคนน่ารักมากเลยค่ะ แต่มีแบบประทับใจทริปนี้ตรงไหนบ้าง ก็คือเราได้ออกมาเจอสิ่งที่มันแบบแปลกใหม่อ่ะ เป็นสถานที่ที่เราไม่เคยไปไม่เคยเจอเลย กินหรูอยู่ดี อืม ตั้งแต่ออกจากบ้านมารับแล้วก็ ใช่ ยันกลับบ้านไปส่งเลย ใช่ ของเรนนะครับ ใช่ ดูแลอย่างดีมาก ใช่ อาหารก็ดีโรงแรมก็ดี ใช่ แล้วก็เที่ยวสนุกครับทริปนี้ก็ราคาประมาณ 179,000 บาทครับ ค่ะ ต่อคนนะ ต่ ก็ อคน โอ้ ใช่ คุ้มค่ามากนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ได้มาขี่อูฐแล้วก็อยู่ท่ามกลางทะเลทรายซาฮาราแบบนี้นะครับ กินดีอยู่ดี ไม่ลำบากเลยเที่ยว ใช่ สบายมากสนุกมาก ไกด์ก็ สามารถ น่ารักค่ะ ทุ่มเทมากๆในทุกๆทริปก็คือว่าจะเห็นพี่โป้งแบบคือไม่รู้ว่าเขากินข้าวหรือเปล่า หรือว่าตอนที่อยู่รถทัวร์เนี่ยเขานอนบ้างหรือเปล่าเพราะเขาก็บอกว่าคอยดูแลตลอด ซื้อน้ำแจกซื้อขนมแจก แล้ว ไกด์ ก็ ดีมาก ไกด์ท้องถิ่นก็ซื้อพวกอาร์แกนออยอย่างเงี้ยมาให้คน เลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่ตลอด ใช่ โอเคสำหรับใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ไม่ได้ค่ะ จบแล้วสำหรับการเดินทางมายังประเทศโมร็อกโกนะครับเป็นเมืองฟ้าจดทรายที่มีเสน่ห์และก็น่าหลงไหลจริงๆประเทศนี้โดดเด่นด้วยศิลปะการออกแบบดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวของโลกมีเมืองสีน้ำเงินเชฟชาวเอิร์นเฟสเมืองแห่งเขาวงกฏโอเอซิสขนาดใหญ่ที่น่าไปเห็นด้วยตาครั้งหนึ่งในชีวิตไปเมืองริมทะเลสีขาวอย่างคาซาบลังกาพักผ่อนกลางทะเลทรายซาฮารากับกิจกรรมไฮไลท์ขี่อูฐกลางทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลกพร้อมกับชมดาวนับล้านดวงทั้งหมดนี้ที่โมร็อกโกครับ เวลาที่ทางทัวร์เขาให้เข้าห้องน้ำนะครับเราพยายามเข้าห้องน้ำตามที่ทางทัวร์เขาบอกนะครับผมเคยนะครับไปลักษณะทัวร์แบบนี้นะครับไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ปรากฏว่าตอนนั้นก็ไม่ปวดก็เลยไม่ได้เข้านะครับผ่านไปประมาณชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงโอ้โหปวดมากนะครับเจอบัมเปอร์ทีนึงนี่แทบจะเยี่ยวราดน่อง เที่ยวนี่จะใช้พื้นที่ ประตูชื่อว่าอะไร Blue Gate อนาคตที่เขาร่ำรวยมากเลยนะกลายเป็นบิลเกต ไม่เกี่ยว นี่รู้ไหมทำไมเราถึงไม่เป็นอะไรเลย เราชินจะกินแกง อุบาท นี่ โอ้ยมันจะเหน็บที่หัวเลยดูเสร็จก็เดินลงเลยมิ้นทำอะไรปวดฉี่อะ รอแกแหละช้า อยากเปลี่ยนโทรศัพท์ป่ะมิ้น ไม่อะ ห้องน้ำชายอยู่ซ้ายนะครับ ห้องน้ำหญิงอยู่ขวา ห้องน้ำหญิง มีโถชักโครกด้วย เหมือนยาสีฟัน เปเปอร์มิ้นวาดแบบ 3D ไง วาดแบบให้ออกมาข้างนอกอ่ะ ไม่ใช่นะเซม ผมวิจัยมาแล้วนะครับว่าเวลาที่เขาจะเสิร์ฟอาหารเนี่ยก็คือเวลาที่เรากำลังจะหลับ